ท่องโลกกว้างผ่านงานหนังสือและอินไปกับทุกตัวอักษรผ่านมุมมองของผู้คนนี่คือเล่มนี้ที่โลกรีดรายการที่จะพาตะลุยงานหนังสือทั่วโลกและหยิบหนังสือไทยที่ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆมาร่วมพูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องมีหลายเรื่องที่อยากให้ฟังเพราะฉะนั้นห้ามพลาดกดติดตามและแพ็คกระเป๋าตามเรามาได้เลยทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสครับจริงๆแล้วเนี่ยทริปนี้นะครับผมตั้งใจเดินทางไปที่งาน Bologna Children's Book Fair ที่อิตาลีครับแต่ระหว่างทางผมถือโอกาสแวะที่ประเทศฝรั่งเศสสักหน่อยและการแวะครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยแหละครับเพราะว่าประเทศนี้มีสิ่งที่น่าสนใจน่าค้นหาเยอะสุดๆไปเลยวันนี้นะครับผมอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสถานที่สำคัญระดับโลกซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคลังความรู้ของประเทศฝรั่งเศสเขาเลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสหรือว่า National French Library นั่นเองหรือถ้าเรียกแบบฝรั่งเศสก็คือ La Bibliothèque Nationale ครับต้องบอกก่อนครับว่าจริงๆแล้วหอสมุดแห่งชาติของฝรั่งเศสเนี่ยก็มีหลายแห่งนะครับเพราะว่าด้วยความที่ต้องจัดเก็บเอกสารที่ค่อนข้างเยอะทำให้ต้องแบ่งสถานที่ออกไปจัดเก็บแต่ที่เราอยู่ตอนนี้คือหอสมุดสาขาริเชลีย์ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ในกรุงปารีสครับนี่คือครั้งแรกในชีวิตของผมเหมือนกันนะครับที่ได้มาที่นี่ทุกคนลองดูบรรยากาศรอบๆนะครับเป็นอาคารที่สวยงามมากจริงๆนะครับและเมื่อเข้ามาภายในตัวอาคารและเดินเข้าไปในห้องที่มีการจัดเก็บรวบรวมหนังสือเอาไว้ก็พบว่าชั้นวางหนังสือเนี่ยใหญ่มากมีหนังสือเยอะมากที่นี่ก็คือห้องรูปไข่นะครับหรือว่า Oval Room นะครับหรือชื่อในภาษาฝรั่งเศสก็จะออกเสียงว่า Salle Ovale แม่ถ้าใครรู้เป๊ะๆก็ช่วย correct ให้ด้วยนะครับนี่คือพื้นที่อ่านหนังสือที่มีชื่อเสียงที่สุดของหอสมุดแห่งนี้ครับข้อมูลของหอสมุดเนี่ยบอกเราว่าแค่ห้องนี้ห้องเดียวมีหนังสือให้เลือกอ่านมากกว่า 20,000 เล่มและมีที่นั่งสำหรับอ่านหนังสือมากกว่า160ที่นั่งเลยทีเดียวครับโดยสาเหตุที่อาคารแห่งนี้มีหนังสือและของจัดแสดงเยอะขนาดนี้นะครับก็เพราะบทบาทของความเป็นหอสมุดแห่งชาติคือมีหน้าที่รวบรวมสื่อและสิ่งพิมพ์ทุกประเภทที่มีการเผยแพร่ในประเทศนี้เอาไว้ให้ยังคงสามารถเข้าถึงได้ครับทำให้ปัจจุบันหอสมุดแห่งชาติของฝรั่งเศสมีเอกสารสะสมอย่างน้อยกว่า20ล้านรายการแล้วครับรวมถึงตอนนี้นะครับก็มีสื่อดิจิทัลเพิ่มเข้าไปอีกด้วยครับนอกจากหนังสือนะครับหอสมุดที่นี่ก็มีโซนพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับและมีของจัดแสดงเยอะมากๆเลยโดยหลักๆนะครับของที่นำมาจัดแสดงก็จะเป็นสมบัติที่กษัตริย์และราชวงศ์ฝรั่งเศสได้สะสมเอาไว้ตั้งแต่ยุคกลางตั้งแต่วัตถุโบราณเหรียญรูปปั้นเครื่องประดับไปจนถึงสิ่งของมีค่าจากยุคกรีกโรมันครับโดยป้ายกำกับบนสิ่งของแต่ละชิ้นนะครับก็จะระบุอย่างชัดเจนเลยครับว่าสิ่งของเหล่านั้นได้มายังไงไม่ว่าจะเป็นซื้อมาบ้างละได้รับบริจาคมาบ้างละแต่ที่ไปขโมยมาเนี่ยเขาไม่บอกนะครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูไฮไลท์สำคัญของโซนนี้กันเลยดีกว่าครับเริ่มที่นี่เลยที่เห็นเนี่ยนะเป็นเหรียญรูปเต่าจำนวนเยอะมากครับเหรียญเหล่านี้มาจากเกาะเอจินาของกรีกโบราณครับเชื่อกันว่าเป็นเหรียญชุดแรกที่ผลิตในยุโรปราว400 ปีก่อนคริสตกาลเลยครับต่อมาที่เห็นเป็นเล่มๆอยู่นะครับอันนี้เนี่ยคือหนังสือสวดมนต์และคัมภีร์ไบเบิลจากสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่9พอเห็นแล้วนะครับอยากบอกมากๆเลยครับว่าปกของคัมภีร์เนี่ยดูสวยดูขลังมากๆอย่างกันในหนังส่วนที่ดูเป็นเหมือนโน้ตดนตรีนะครับอันนี้ก็คือต้นฉบับลายมือดั้งเดิมของนักดนตรีชื่อดังซึ่งในที่นี้ก็มีทั้งออเปร่าของโมซาร์ทและบทเพลงของบีโธเฟนเลยครับใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์แล้วมาโซนนี้นะคุ้มค่ามากๆเลยครับจริงๆอาคารนี้นะครับมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆครับตัวอาคารก็มีอายุมากกว่า300 ปีแล้วแต่หลายๆมุมของตึกเรามองแล้วอาจจะคิดนะครับว่าเอ๊ะทำไมยังดูใหม่อยู่เลยสาเหตุก็คืออาคารนี้เพิ่งรีโนเวทครับแล้วก็เปิดให้เข้าชมเมื่อปี 2022 นี่เองและจะบอกว่าตอนที่รีโนเวทนะครับรัฐบาลฝรั่งเศสใช้เวลาตั้ง12 ปีนะครับเพราะอาคารนี้เก่าแก่มากๆและยังต้องคงรายละเอียดทุกอย่างเอาไว้ให้มากที่สุดด้วยก็เลยใช้เวลานานประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเขาก็เป็นผู้นำในการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่มีคุณค่าทางวัฒนธรรมในประเทศเลยนะครับเพราะพวกเขาเชื่อกันว่าสถาปัตยกรรมหลายแห่งมันคือความทรงจำของสังคมและเป็นสิ่งที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ของประเทศได้สถานที่เก่าแก่หลายแห่งเขาไม่ค่อยจะทุบทำลายเลยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีสถานที่สำคัญซึ่งมีอายุยาวนานค่อนข้างเยอะเอื้อต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของประเทศได้มากๆเลยทีเดียวครับเห็นแบบนี้นะครับผมก็อดคิดถึงสกาล่าบ้านเราไม่ได้นะครับถ้าประเทศเราสามารถเก็บรักษาสถานที่ซึ่งมีคุณค่าทางวัฒนธรรมไว้ได้เนี่ย
มันก็จะมีคุณค่าต่อคนรุ่นหลังมากๆเลยและทั้งหมดนี้นะครับก็คือหอสมุดแห่งชาติฝรั่งเศสที่สาขาคริสเลียนั่นเองครับเอาละครับ EP หน้าผมยังอยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะพาไปไหนรับรองครับว่าพิเศษมากแน่ๆแล้วก็คิดไม่ถึงเลยแหละครับว่ามีสถานที่แบบนี้อยู่ที่ใจกลางปารีสด้วยจะเป็นที่ไหนเดี๋ยวรอไปติดตามกันให้ดี EP หน้าส่วนวันนี้ผมจะคุยกับใครไปดูกันเลยครับสวัสดีครับและตอนนี้ก็อยู่กับแขกรับเชิญของเราอีกท่านหนึ่งนะครับพี่วิชัยสวัสดีครับวิชัยครับสวัสดีครับวิชัยทำงานอยู่แซลมอนครับซึ่งหนังสือของพี่วิชัยนะครับก็ล่าสุดเพิ่งขายไปต่างประเทศไปก็คือ Inside Job สิ่งมีชีวิตคิดโฆษณาผมเองเนี่ยรู้จักพี่วิชัยอ่านงานพี่วิชัยมาตั้งแต่จำความได้จำความได้เหรอครับใช่เหมือนกูเขียนหนังสือมาแบบ220 ปีโอ้โหคือตั้งแต่สิ่งมีชีวิตในโรงแรมก็อ่านแล้วก็อีกหลายเล่มโยดายาบอยนี่ก็ชอบมากเลยผมอยากรู้ว่าพี่วิชัยจริงเขียนหนังสือกับงานโฆษณาที่พี่วิชัยทำอยู่มันเหมือนหรือมันแตกต่างยังไงบ้างโอ้แตกต่างกันดิงานหนังสือมันเรื่องของเราโอ้จักรวาลหมุนรอบตัวกูเลยงานหนังสือที่บอกว่าบก.ต้องมาเซิร์ฟเราทุกอย่างมันเริ่มมาจากเราแต่งานโฆษณาเราต้องตอบโจทย์พอมันเขียนให้ตัวเองมันเป็นของตัวเองก็จะพิถีพิถันก็จะนวดมานานหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็สนุกคนละแบบแต่งานหนังสือก็สนุกแต่มันก็จะเงาเนาะนึกออกว่าก็นั่งเขียนโง่ๆอยู่คนเดียวเขียนไม่ออกก็ทนทุกอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นมากทั้งงานโฆษณาแล้วก็งานหนังสือมันก็เป็นสิ่งที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เหมือนกันทั้งคู่ที่เอาความคิดสร้างสรรค์ของแต่ละอย่างเนี่ยมาเมิร์จใส่ในแต่ละอย่างบ้างไหมเช่นเอาความคิดสร้างสรรค์แบบการทำงานโฆษณามาใส่ตอนเขียนหนังสือไหมหรือว่าความคิดสร้างสรรค์ใดๆจากการเขียนหนังสือไปใส่ในการทำโฆษณามันอยู่ด้วยกันเลยครับการเขียนหนังสือทำให้เราบางทีคิดไอเดียหรือว่าคิดสารตั้งต้นลึกขึ้นบางทีมันทำให้เราตั้งคำถามในสารตั้งต้นหรือตั้งคำถามกับไอเดียบางอย่างเราไม่ตั้งคำถามในแนวกว้างเราจะตั้งคำถามในแนวลึกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เราว่าสิ่งที่ค่อนข้างเห็นผลแล้วมีคนทักเราบ่อยคือเรากับเบนซ์เป็นนักเขียนคู่เนาะเราเขียนบทหรือเขียนอะไรพวกเนี้ยเราเขียนละเอียดแล้วคนเห็นภาพอันนี้เป็นสิ่งที่มีคนมาบอกแต่ยุคแรกๆที่ทำบทเราไม่รู้มันต้องเขียนยังไงแต่เราจะเขียนละเอียดกว่าปกติคือไม่ต้องเขียนสตอรี่บอร์ดก็ได้ตอนแรกๆเราเขียนบทแล้วมันละเอียดกลับมาที่เรื่องงานเขียนตั้งแต่เล่มแรกที่ใช้เล่มแรกเขียนเรื่องอะไรนะเล่มแรกเราเขียนต้องบอกว่าเล่มแรกเราเขียนพร้อมกัน3เล่มสิ่งมีชีวิตในโรงแรมกรุณาอย่ารบกวนอันนี้เขียนพร้อมกันแล้วก็ตะคิวและนิ้วใจ3เล่มนี้มันมาพร้อมกันสิ่งมีชีวิตโรงแรมเรามีต้นฉบับเราจำไม่ได้แล้ว300หน้า A4 มันเยอะมากพิมพ์ไม่หมดก็เลยต้องแบ่งขาดมันก็เลยกลายเป็น2เล่มแล้วก็ตะคิวก็มาพร้อมกันไอ้ก้อนนั้นมันมี3เล่มพร้อมกันก็เลยพี่บิ๊กบุญก็เลยบอกว่าต้องพิมพ์แยกละก็เลยคิดคอนเซ็ปต์สิ่งมีชีวิตในโรงแรมเป็นเรื่องของเรากรุณาอย่าทุกคนเป็นเรื่องของแขกพิมพ์เพื่อพิมพ์แยกขายมันเอามาจากบล็อกครับพอเราเริ่มจะเขียนเราก็มันรีไลท์อยู่เป็นปีนะมันถึงว่าเล่มแรกยังไม่ออกเรายังไม่มีไทม์ไลน์งานหนังสือมาบีบเราก็แก้รีไลท์อยู่เยอะมากแก้ attitude ในนั้นเยอะมากพี่บิ๊กก็ไม่ได้แก้คำหยาบด้วยนะแก้ attitude บางอย่างที่ไม่ควรเอามาเล่าอันนี้สามารถเล่าได้ไหมเราได้สิต้องเล่ายอมเลยว่ายุคนั้นเป็นยุคที่เราถ้าเราจำไม่ผิดนะเราน่าจะเป็นไม่5คนแรกก็10คนแรกแต่เราเชื่อว่าเราอยู่ใน5คนแรกที่เป็นเนื้องานจากโซเชียลมาเป็นหนังสือตอนนั้นเราก็คิดว่ากูก็เขียนได้นะแบบพอเราเขียนบล็อกมันจะมีเนื้อหาบางอย่างที่เหมือนเราแฮกระบบโรงแรมเพื่อเล่าให้คนอ่านเขารู้ว่าจริงๆโรงแรมหลังบ้านเขาทำงานกันพี่บิ๊กและเราก็เลยรู้สึกว่าคนอ่านมันดูเหมือนเอาเปรียบโรงแรมได้ว่ะเราก็เลยต้องลบเนื้อหาเหล่านั้นออกแล้วก็ไปลบในบล็อกเลยนะครับมันไม่เหมาะในการเล่าเนื้อเรื่องบางเรื่องก็ดูตัวละครวิชัยในหนังสือดูเป็นคนเหี้ยเกินไป ก็ต้องเอาออกเราว่ามาปรับตรงนั้นเยอะตั้งแต่สิ่งมีชีวิตในโรงแรมตั้งแต่ออกมาเลยเนี่ยผมอยากรู้ว่าในยุคนั้นมันมีการดีลเพื่อขายลิขสิทธิ์ไปต่างประเทศยังไงบ้างไหมครับไม่มีเลยเราไม่เคยคิดเรื่องไปต่างประเทศเลยเคยคิดเรื่องอยากให้มันคนแสดงอยากให้มันไลฟ์แฟชั่นเคยคิดแต่ก็ไม่เคยคิดจะแบบเราว่าเราไม่กล้าเมื่อก่อนคำว่าวรรณกรรมมันเป็นอีกแบบวรรณกรรมคือหนังสือแบบที่เราเขียนมันเราเชื่อว่ามันไม่ถูกนับว่าเป็นวรรณกรรมด้วยมันยังเป็นเราไม่รู้มันเรียกว่าอะไรด้วยซ้ำมันเหมือนงานคอลัมน์มันภาษามันเป็นภาษาพูดซึ่งยุคนั้นถือว่าแปลกประหลาดมากคือหนังสือที่เอาภาษาพูดมาเขียนลงไปเป็นตัวหนังสือแล้วพิมพ์ขายมันน้อยมากเว้ยเราว่าเราเป็นยุคแรกๆที่เอาภาษาพูดมาเป็นภาษาเขียนเราเลยไม่กล้าคิดถึงขั้นแม่งจะมีคนเอาทำเป็นอะแดปอย่างอื่นมันพูดที่ถูกตอนนั้นมันยังไม่ได้ถูกให้คุณค่าอะไรขนาดนั้นนะ
เขียนให้เสร็จได้ขายได้พิมพ์ซ้ำแม่งก็แฮปปี้ยัดแย่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณ20 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยหนังสือไทยก็ไม่ได้จะเป็นที่รู้จักในเวทีโลกขนาดนั้นด้วยใช่เคยมีค่ายหนังมาติดต่อหลายค่ายเหมือนกันแล้วก็เคยมีกระทั่งนักอ่านที่จีนมั้งขอเขียนไปเพื่อส่งสตูดิโอที่จีนเคยมีมาเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็หายเงียบไปเราว่ามันมีแค่โอกาสแบบเข้ามามากกว่าว่าขอเอาไปทำเป็นอะแดปเป็นหนังนะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยเซเย่กับเจ้าไหนสักเจ้าเพราะว่าดูเงื่อนไขดูยังไม่ค่อยชอบเงื่อนไขด้านนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าปีนี้ Inside Job ก็ขายลิขสิทธิ์ไปไต้หวันเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมอยากรู้ว่ากระบวนการมันเป็นยังไงบ้างทำไมอยู่ๆเล่มนี้เนี่ยได้แปลไปเป็นไต้หวันกูไม่รู้เลย ไอ้กายมาบอกว่าเอ้ยพี่หนังสือจะได้แปลนะครับต่อไปกายมึงอำกูนั่นนี่นู่นเราไปถามพี่นกอ่ะพี่นี่จริงปะเนี่ยคือแม่งไม่เชื่อเลยครับไอ้กายบอกไม่เรื่องจริงไม่ได้ก็ไม่เชื่อออฟฟิศเวนี้ไม่ชอบกันอยู่แล้วเลยแบบไม่เชื่อถามพี่นกจริงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หายไปนานมากแล้วเราก็แบบจริงหรอวะมันทำไมต้องเล่มนี้วะซึ่งในใจเรารู้สึกว่าเราเข้าใจเอาเองว่าความเป็น storytelling ที่ไม่ผูกมัดกับชนชาติอ่ะมันคือสิ่งนี้มันดูเป็นสตอรี่ที่สุดมันก็ควรเอาสิ่งนี้ไปเพราะว่ามันเรื่องตลกโปกฮานั่นหรอวะปรากฏว่าเอาโฆษณาไทยไปเล่าทำไมวะอะไรเงี้ยปรากฏว่าเซ็นสัญญาละไอ้เหี้ยของจริงว่ะก็เลยไปถามเขาค่อยบอกว่าสำนักพิมพ์ต้องการ culture ไทยเรารู้มาตลอดว่าโฆษณาไทยอ่ะในเวทีโลกมันดังมากมันมีซิกเนเจอร์ที่ชัดเจนมากมันมีเอกลักษณ์มากแล้วไต้หวันชอบดูโฆษณาไทยมากมันก็เลยคลิกกันพอดีแค่นั้นแหละซึ่งอย่างสำนักพิมพ์ที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปก็คือเป็นสำนักพิมพ์ใหญ่มากที่ไต้หวันเหมือนกันนะเราก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นสำนักพิมพ์ที่จัดงานหนังสือที่ไต้หวันสำนักพิมพ์นั้นก็คือโลคัสซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่พิมพ์งานของจิมมี่เลี้ยวด้วยซึ่งจิมมี่เลี้ยวนี่ดังสัสๆในไทยอ่ะใช่เราก็แอบไปสืบแหละว่าไอ้สำนักพิมพ์ชื่ออะไรเนี่ยอ๋อจิมมี่เลี้ยวเลยหรอวะครับก็ยังคงคิดเหมือนเดิมว่าไอ้กายแม่งไกายบอกมึงกูแหละพอพิมพ์ไปแล้วฟีดแบ็กเป็นไงบ้างครับจากคนไต้หวันเราต้องยกความดีความชอบให้กับคนแปลครับซึ่งเรารู้สึกว่ามันมีฟีดแบ็กประมาณว่าแปลได้เหลือน้ำเสียงเราเยอะมากฟีดแบ็กดี Inside Job อะคนไม่ได้เรื่องของการคิดโฆษณาก็เรื่องนึงแต่คนไต้หวันชอบเรื่องวิธีการคอมมิวนิเคตกับการคิดหา Insight มากกว่าที่เขียนไว้ในหนังสือซึ่งมันคนไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องโฆษณาก็อ่านได้ก็ฟีดแบ็กดีเลยแหละก็มีบล็อกเกอร์เจ้าใหญ่ก็ไปรีวิวล่าสุดทางไต้หวันเพิ่งส่งมาเหมือนมีนักแต่งเพลงที่แบบดังมากๆเขาก็ไปเขียนถึงกันก็เป็นกระแสที่น่าสนใจสำหรับเราครับซึ่งอย่างในงาน Taipei International Book Exhibition ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพี่พิชัยก็ไปแจกลายเซ็นด้วยคือตั้งแต่วันที่เราคิดว่าถูกที่แซลมอนจนวันที่ได้ไปแจกลายเซ็นที่งานหนังสือที่ไต้หวันจริงๆที่รู้สึกไงโอ้เหนือจริงนะมีความล็อกสตาร์อยู่นะออนทัวร์อะไรเงี้ยได้ไปกับคุณได้ไปกับพี่ชัชวานกับไปกับน้องอีกคนที่เป็นนักวาดด้วยกันเขามาบอกว่าเนี่ยปีนี้ธีมเขาคือประเทศไทยเขาก็เลยคุณพี่ชัชวานก็พูดเรื่องอะไรนะสถาปัตยกรรมคณะเรียราชเขาก็พูดเรื่องนี่แหละความครีเอทีฟข้างถนนของไทยแล้วก็มาที่เราก็เป็นความครีเอทีฟในหนังโฆษณาการหาอินไซต์น้องอีกคนนั้นก็เป็นคนที่วาดปูนปั้นในเรื่องสาธุใช่ก็เพราะว่าเขาก็ทำงานหมายถึงสำนักพิมพ์ก็ทำงานแบบกลมเก็บเหมือนกันเขามีเอ็กซิบิชันให้พวกเราด้วยก็รู้สึกว่าเหนือจริงอยู่นะแล้วก็พบปะคนอ่านไต้หวันทุกอย่างเลยเชื่อหมดเลยสำหรับเรานักอ่านที่เขามาขอลายเซ็นเขามาคุยอะไรกับพี่ชายบ้างเป็นไงบ้างอย่างแรกที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เราคือสำนักพิมพ์มาเตือนก่อนว่าเฮ้ยยูภาษาไทยที่ไต้หวันฮิตมากนะแบบทุกคนอยากเรียนภาษาไทยอะไรเงี้ยแปลว่ายูไม่ต้องตกใจนะถ้ามีคนไต้หวันมาพูดไทยด้วยเราคง2 คนหรอกมั้งก็เข้าใจได้อะไรเงี้ยสวัสดีครับอะไรเงี้ยปรากฏว่าเชี่ยไม่เป็น10เลยเราไม่พูดแบบพยายามพูดแบบเหมือนเราเจอฝรั่งแล้วอยากคุยด้วยมูดอย่างนั้นเลยพูดนู่นพูดนี่บางคนมีชื่อภาษาไทยคือช่วยเขียนชื่อภาษาไทยได้ไหมนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซึ่งแบบแล้วคนไต้หวันเวลาเราไปมีพาเนลพูดไอ้เชี่ยไม่เอากระดาษจดถามแบบจริงจังเตรียมตัวมาถามเราเตรียมตัวไปว่าคงมีคนฟังเรา5 คน10 คนแหละเราโนเนมอ่ะใครจะมาฟังเรื่องโฆษณาไทยวะปรากฏแม่งเต็มเวที
ยกมือถามบางคนรู้เลยเราพูด2วันเนาะรู้เลยว่าคนนี้แม่งไปวันที่2ก็มาครับยกมือถามตั้งใจถามจดช็อตโน้ตโอ้โหซีเรียสมากครับมีคำถามอะไรน่าสนใจบ้างครับจากคนที่มาฟังส่วนใหญ่จะถามเรื่องวิธีคิดมากกว่าซึ่งนั่นแปลว่ากระบวนการคิดโฆษณาของในไทยกับของไต้หวันหรือของโลกเนี่ยมันก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้หมดประยุกต์ใช้ได้กันหมดแล้วเท่าที่เราสัมผัสและคิดเอาเองอะครับเรารู้สึกว่าโฆษณาไทยสนุกกว่าไต้หวันหมายถึงว่าอุตสาหกรรมเราอาจจะเบ่งบานกว่าของไต้หวันไหมนะเรามีออนไลน์ฟิล์มซึ่งมันยาว3 นาที 5 นาทีได้ซึ่งไต้หวันถือเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์แล้วอะไรเงี้ยเขายังทำ TVC ที่แบบ30 วิกันอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราว่างานเขาน่าจะเข้มข้นกว่าเราเยอะมากแล้วคงมีพื้นที่ให้แบบขยับตัวน้อยอ่ะพอเขามาดูงานแบบเราซึ่งก็ยังพูดเหมือนเดิมว่าเราไม่ใช่นักโฆษณาที่เก่งมากแต่เราเป็นนักโฆษณาที่เขียนหนังสือได้คุณมีหนังสือเป็นของตัวเองเนี้ยเขาก็ Amazing กับมันครับนั่นแปลว่าหนังสือเล่มนี้ Inside Job ก็ไม่ใช่แค่จะเหมาะกับในประเทศไต้หวันเท่านั้นแต่ประเทศอื่นๆที่มีการทำธุรกิจและมีการทำโฆษณาก็ควรจะได้อ่านด้วยเหมือนกันตอนนี้ก็คิดอย่างนั้นนะดูมีความเหลิงในตัวเหลิงได้เราเหลิงได้จุดร่วมสำคัญที่มีรีวิวที่ทุกคนจะเขียนคล้ายๆกันคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของการคิดหนังโฆษณาของนักทำโฆษณาแล้วอะมันเป็นเรื่องของการเข้าใจผู้สนทนาการเข้าใจโต๊ะประชุมอะไรอย่างนี้มากกว่าฉะนั้นแปลว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่ worldwide ไม่ว่าจะประเทศไหนในโลกก็ควรจะได้อ่านสิ่งนี้สมมติในฝั่งตะวันตกเองก็จะเห็นข้อมูลเกี่ยวกับฝั่งตะวันออกด้วยใช่เราว่ามันสุดท้ายหนังโฆษณามันเกี่ยวกับมนุษย์แหละเกี่ยวกับคนแหละครับเราว่าโฆษณาไอเดียและอินไซต์ของโฆษณามันเป็นภาษาสากลนะครับเราแค่เปลี่ยนเซตติ้งอ่ะมันเป็นเรื่องของความฝันมันเป็นเรื่องของเด็กเถียงผู้ใหญ่อาการเด็กเถียงผู้ใหญ่ที่ไหนเขาก็เถียงกันหมดเลยมันมีความเอ็กโซติกบางอย่างที่ฝรั่งเขาก็อยากดูอ่ะเหมือนเราดูหนังอเมริกาดูหนังอินเตอร์สเตลล่าเราก็ไม่คิดจะไปเป็นนักบินอวกาศนะแต่เราชอบเรื่องความรักในนั้นเราชอบการรอคอยของพ่อลูกหนังโฆษณาไทยมันมีรากฐานในคิดจากสตอรี่ของคนแล้วอ่ะสุดท้ายมันจะไปทัชใครสักคนหนึ่งบนโลกนี้เสมอแหละเราทำหนังโฆษณาเรื่องหนึ่งกับเบนซ์เรื่องวันรวมญาติเราว่าคนไทยดูอินแน่ปรากฏว่าตอนปล่อยไปดังที่ฝรั่งเศสเฉยเลยก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อจริงๆแล้วไอ้วัฒนธรรมที่ผู้ใหญ่ทักเด็กแบบบอดี้เชมิ่งโดยที่เขาไม่รู้ตัวมันเป็นเรื่องของ worldwide เว้ยมันก็เลย ongoing ไปได้อะครับคอนเทนต์เดี๋ยวนี้มันเป็นเรื่องของ world citizen แล้วอะถ้าเดี่ยวไมโครโฟนของเมืองนอกมันพูดเรื่องคุณพ่อคุณแม่แบบตีลูกนั่นนี่นั่นเราก็เริ่มมั่นใจว่าคอนเทนต์ที่เราคิดมันก็ดู worldwide อยู่นะนักแสดงหรือว่าคนที่อยู่ข้างในนั้นมันอาจจะดูเอเชียนฟิลิปปิโนหรือเปล่าแต่เนื้อหาที่เราพูดอะมัน worldwide เว้ยสำหรับทีมต่างชาตินะครับหรือเอเจนซี่ใดๆนะครับอยากจะเห็นมุมมองกระบวนการคิดโฆษณาแบบของไทยนะครับก็สามารถไปอ่านได้นะครับที่ Inside Job ซึ่งในพาร์ทของการดีลกับทางสำนักทีมไต้หวันครับต้องมีทำอะไรเป็นพิเศษบ้างไม่เลยเขาไปแปลหมดให้เขาแปลแล้วเราก็เอามาใส่ในไฟล์คืนให้เขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นเลขาเรานั่งทำงงๆไปซึ่งเขาเข้าใจได้สิ่งเดียวที่เราอาจจะ provide คือบางทีนักแปลก็เขาก็จะถามเราเยอะมากว่าคำนี้แปลว่าอะไรครับนั่นแปลว่าในกระบวนการทำงานนักแปลคุยกับพี่โดยตรงเวลาที่เขาไม่เข้าใจบริบทนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไรคือคุณนักแปลเขามาเรียนภาษาไทยที่ประเทศไทยมันเหมือนสอนภาษาไทยอีกรอบเลยซึ่งสนุกนะเป็นกระบวนการที่สนุกอย่างของผมเองเนี่ยตอนที่ขายลิขสิทธิ์เล่ม Your Most Prime Minister ของคุณพิธาไปก็มีจุดที่นักแปลถามเหมือนกันเพราะว่าในเล่มก็จะมีรูปประโยคบางอย่างที่เขาไม่คุ้นกับรูปประโยคนี้ไวยากรณ์นี้ยกตัวอย่างเช่นคำว่าลองที่ลองทำนั่นนี่นู่นน่ะแต่ว่ามันจะมีรูปประโยคบางอย่างที่คนไทยจะลองขึ้นต้นข้างหน้าประโยคที่มันเป็นประโยคแนวประชดเสียดสีสักหน่อยลองถ้าคุณได้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยเขาไม่เก็ตว่าทำไมลองมันอยู่หน้าประโยควะใช่เราก็มาอธิบายแล้วก็พอดีตอนนั้นผมดูซีรีส์ไทยเรื่องนึงแล้วนางร้ายพูดประโยคนี้เลยลองผมถ่ายส่งให้ดูเลยนี่มันแบบนี้มันมีจริงเราไม่จะเจอพวกคำว่าเช็ดเข้เช็ดโดไปว่าอะไรก็เลยตอบมึงอย่าไปสนใจเลยคือแปลเป็นอะไรก็ได้อะไรเงี้ยก็จะมีคำพวกนี้ที่บางทีเราก็เขียนแบบมันไม่ใช่ทะลึ่งแบบคำหยาบมันหรือคำลามกนะมันแค่เขียนแบบคือขนองเขียนไปแบบเอามันตอนนั้นมูดมันได้ก็เขียนภาพประกอบภาพปกอะไรเงี้ยครับเราได้คุณอิสลามมาว่าให้เราก็ให้เขาช่วยเราคิดด้วยแล้วเราก็บีบเขาด้วยส่วนใหญ่จริงๆภาพปกมันเป็นชีวิตประจำวันเราระหว่างทำงานแหละเช่นช่วงนี้เรา
ไม่อยากทำงานแล้วกูอยากจบชีวิตตัวเองแล้วแต่ค่าน้ำมันแม่งแพงมากอะไรอย่างเงี้ยก็ยังตายไม่ได้ว่ะต้องทำงานต่ออะไรเงี้ยก็บีบเขาว่าระหว่างที่เราคิดหนังเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างกับชีวิตเรา ครับเป็นว่าแล้วพอเวอร์ชั่นไต้หวันเขาไปทำอะครับแล้วเขาก็คือเขาซื้อไปทั้งหมดเลยแล้วก็เขาไปออกแบบอย่างของไทยเป็นสีส้มแต่ของไต้หวันเป็นสีแดงอันนี้ก็คือเขาลองออกแบบเป็นสีแดงมาเราไปเจออีกทีคือเหรอครับแม่งเห็นหน้าปกละกายอาจจะได้เห็นแต่พี่ไม่ได้เห็นปะเราว่าเราเห็นพร้อมๆกันเหรอซึ่งเราชมเป็นเวอร์ชันที่เสร็จแล้วเหรอครับใช่เราชมเขาบ่อยมากว่ายูเลือกแดงที่เฉดที่แพงมากอ่ะคือมันเป็นแดงที่เฉดที่แบบแม่งสวยมากเราบอกเขาแล้วเฮ้ยมึงหมายถึงว่าถ้ายูเติมเข้มเข้าไปนิดนึงแม่งจะเป็นแดงที่แบบน่าเกลียดอ่ะแต่นี่เป็นแดงที่แบบสวยแม่งแรงมากและสวยมากครับก็คือที่ถามเรื่องปกเพราะว่าโดยปกติครับเวลาที่อย่างเวลาเราซื้อลิขสิทธิ์ต่างประเทศมาแปลแล้วเวลาเราออกแบบปกใหม่เราต้องส่งปกไปให้สำนักพิมพ์เดิมมาแอปพรูฟก่อนว่าโอเคไหมกับสิ่งนี้มีอย่างเดียวที่เราแก้บนปกคือเราอย่างนี้เราพยายามไม่แก้อะไรเขาเลยครับยูทำให้มันสบายใจเราเชื่อว่ายูเขาน่าจะเข้าใจคนเทสคนอ่านประเทศเขาใช่กับสุดท้ายแล้วขายได้ไม่ได้มันเป็นเรื่องของยูแล้วอ่ะเราไม่อยากไปเปลี่ยนอะไรของยูนึกออกว่ามึงคงคิดมาดีแล้วอย่างเดียวที่เราขอเปลี่ยนมันปกคือวิชัยมาตระกูลขอแค่ใช้ชื่อวิชัยเรานามปากกาเราวิชัยไม่มีนามสกุลแค่นั้นแหละกับเขาให้เลือกว่าอยากใช้ชื่อว่าวิชัยหรือชื่อจีนขอเป็นพี่ยินเป็นวิชัยไปเลยอ่านยังไงก็ได้ขอเป็นคำว่าวิชัยก็จบไม่ซีเรียสแก้แค่นั้นแหละที่เหลือก็ไม่แก้อะไรเลยนอกจากเล่ม Inside Job พี่วิชัยมองว่ามีเล่มไหนของตัวเองที่รู้สึกว่าอยากขายหรือแบบถ้าไปต่างประเทศน่าจะดีนะอะไรเงี้ยเราถามคนแปลเว้ยว่าแบบทำไมมึงเลือกแปลเล่มนี้ก่อนวะแบบสิ่งนี้มึงประเทศไทยสิ่งนี้แม่งถูกเป็นเทคบุ๊กในหนังสืออ่านนอกเวลาในมหาลัยแล้วเป็นข้อสอบแล้วนะเว้ยเขาบอกว่ากูเพิ่งอ่านของมึงเล่มนี้เล่มแรกไอเล่มนั้นยังไม่ได้อ่านครับเพราะเท่าที่เข้าใจก็คือคุณนักแปลเนี่ยเขาได้อ่านปั๊บแล้วเขาชอบเขาก็เลยไปเสนอสำนักพิมพ์นั้นใช่โอเคคืออย่างนี้ผมรู้สึกว่าอันนี้คือสิ่งที่ต่างหมายถึงว่าต่างจากการแปลหนังสือหลายเล่มคือหลายเล่มคือจะเป็นการที่สำนักพิมพ์คุยกันแล้วสำนักพิมพ์สนใจแล้วก็ไปหาคนมาแปลแต่เล่มนี้คือนักแปลเรียนภาษาไทยแล้วก็มาอ่านเล่มนี้ชอบก็เลยทำเป็นไปเสนอสำนักพิมพ์ถูกเลยมีเรื่องน่าสนใจคือพยายามคุยกับเขาว่าให้ยูมีใครทีเหลียในการเลือกหนังสือยังไงวะเขาบอกว่าบางเล่มเขาไม่อินเลยเพราะว่าด้วยประสบการณ์ชีวิตหรือว่าประสบพื้นเพ attitude บางอย่างความเป็นคนไต้หวันนะมันเลยทำให้เขาไม่คลิกกับบางเล่มพอเล่มนี้มันไม่ได้มีความเป็นไทยแบบไทยขนาดนั้นมันมีพูดเรื่องมนุษย์ที่แบบความเป็นกลางๆเขาเลยอินง่ายกว่าเรารู้สึกว่าสิ่งมีก็น่าจะถูกแปลยากเพราะว่าเราว่าตอนนั้นเราเขียนน่าจะแปลยากมากเพราะว่าย้อนกลับไปที่เราเล่าว่ามันเคยมีผู้อ่านภาษาจีนคนจีนบอกว่าขอไปทำแปลเพื่อไปขายสตูที่จีนเขาก็มาบอกว่ามันแปลยากมากมันไม่สามารถแปลให้เป็นภาษาหมายถึงในสิ่งนี้ภาษาที่มันใช้ตอนนั้นมันคงสวิงสวายมากซะจนแบบกูแปลก็ไม่ได้เหมือนกันเราก็เข้าใจเขานะแต่ว่าทางสำนักพิมพ์ก็บอกว่าให้ยูเขียนเล่ม2นะซึ่งก็บอกก็น่าสนใจเล่ม2ก็ดูเป็นอะไรที่ดูจากในเซนเราก็ดูมีมิเทเรียลที่จะเขียนเล่ม2ได้ครับด้วยไรครับอย่างในเล่ม Inside Job พี่ชัยมีวิธีแบบเลือกเคสเลือกสิ่งที่จะมาเล่าในหนังสือยังไงแรกเริ่มเลยงานโฆษณาแต่ละเรื่องค่อนข้างเราว่าเราคุยกับลูกค้าเยอะเวลาคุยกับลูกค้าเยอะเราก็จะแคะโจทย์เยอะมากเอางี้เวลาเราทำงานโฆษณาเราทำมา10 กว่าปีแล้วมันจะมีประเด็นบางอย่างที่เราอยากจะพูดเกี่ยวกับงานโฆษณาเราก็เอาประเด็นนั้นตั้งก่อนเราค่อยไปหยิบว่าโฆษณาเรื่องไหนที่มันเหมาะแมทกับประเด็นที่เราอยากพูดเช่นการหาอินไซต์บางอย่างเราต้องไปหาจากประสบการณ์จริงนะแล้วก็ไปเอาแกร็บมาผูกกับมันครับพี่ทอมรู้ป่ะเล่มนี้เราใช้เวลาเขียนประมาณไม่เกิน2 อาทิตย์เสร็จทั้งเล่มเราเขียนแบบไวจัดเราไม่ได้เขียนหนังสือมาเราว่าน่าจะเกิน5 ปีแล้วเล่มนี้เป็นเล่มแรกใน5 ปีโหเราเขียนวันละ2 ตอน3 ตอนแบบไม่ลุกไปไหนเลยมันสัดเขียนแบบรวดเดียวแม่ง12 บทเป็นงานเขียนที่เราใช้คำว่ากลับมา enjoy กับการเขียนแม่งสนุกมากเหมือนวิ่งอยู่บนทุ่งหญ้าทุกอย่างแม่งเป็นไปได้หมดสำหรับเราเขียนอะไรก็ได้สนุกมากแล้วไม่มีอะไรให้ตันเลยพอเวลาเขียนหนังสือมันจะมีช่วงที่แบบแม่งช่วงนี้แม่งไม่ลงล็อกว่ะเรื่องนี้แม่งทุกอย่างคลิกเราแก้แล้วเราแก้น้อยมากเรื่องเดียวที่เห็นไม่ตรงกับกายคือเราอยากให้เล่มนี้ไม่ตลกเราอยากให้เล่มนี้เป็นเทคบุ๊กเพราะฉะนั้นอย่ามาถามหาความฮิวเมอร์หรือความอะไรของมันเราอยากให้มันแห้งๆแบบที่เราเขียนตอนนี้
ซึ่งคนก็ยังรู้สึกมันเป็นหนังสือตลกอยู่นะซึ่งกูรู้สึกมีเฟรมแบบกูไม่อยากให้มันตลกเว้ย พี่เขียนอะไรก็ตลก อยากให้มันขึงขังอยากให้มันจริงจังอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่เราคุยกับกายและกายไม่เห็นด้วยแล้วมันคือเราไม่ต้องการอธิบายอะไรเลยเราต้องการให้ใช้ศัพท์มาร์เก็ตติ้งและศัพท์ครีเอทีฟทุกคำในนั้นโดยที่เราจะไม่อธิบายอะไรเลย ครับ เราไม่จำเป็นต้องอธิบายไว้คนอ่านไม่จะเก็ตจากสิ่งที่เราเขียนเองพีโพ ครับ อะไรคือไม่อธิบายเลยลองช็อตวายช็อตคือไม่พูดเขียนเล ครั ย บ ไอ้การมันก็ไปแอบเขียนอธิบายตอนท้ายซึ่งไม่ยอมมาบอกเลยแล้วก็สุดท้ายต้องชื่อว่า Inside Job เท่านั้นไม่รับชื่ออื่น ครับ แค่นั้นแหละเงื่อนไขเรา ซึ่งอย่างพอพี่ชัยพูดถึงเรื่องการอธิบายอะไรต่างๆเนี่ยในเวอร์ชันไต้หวันเองอ่ะเขาใส่หมายเหตุใส่อะไรในบริบทไทยอะไรเงี้ยเยอะ ก็แอบมีอยู่ อืม แอบมีเพราะว่าเขาคงเข้าใจคนอ่านที่สุดแหละ ครับ แต่เรารู้สึกว่าเขาจะเข้าใจจากการอ่านต่อไปเรื่อยๆแหละสิ่งที่เราเขียนโดยที่ไม่มีคำอธิบายในพารากราฟแรกมันจะถูกอธิบายในพารากราฟต่อมา ครับ คุณก็อ่านไปนิดนึงเว้ยเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเองเลย ครับ เรารู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าก็อีกอย่างมันไม่ใช่คำยากมากมั้ง ครับ แต่กายก็อยากให้ดูมันเฟรนลี่ขึ้นอะแต่เราอยากให้แบบมึงไม่เข้าใจแหละถูกต้องแล้ว อยากให้มันไปอย่างนั้นเว้ย ครับพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับประเด็นการคิดโฆษณาครับทั่วโลกอ่ะมันมีทั่วโลกเขาก็มีสตูดิโอมีใดๆที่ทำโฆษณาแล้วทำไมเล่มเนี้ยถึงพิเศษทำไมโลกควรจะได้อ่านเล่มนี้ เราว่านักโฆษณาไทยไม่ใช่แค่เราอะ ครับ นักโฆษณาไทยเรามีเรื่องอึดอัดอยากให้เล่าเยอะ เราอยู่ในประเทศที่แบบแล้วเรามีเรื่องให้ไม่พูด เรามีถูกบังคับให้ไม่พูดหลายเรื่อง ครับ โดยที่ไม่มีคำอธิบายที่ดี มาบอกเราว่าทำไมเรื่องพวกนี้พูดไม่ได้ ครับ เรารู้สึกว่านักโฆษณาไทยเลยเป็นคนที่แม่งอึดอัดและอยากพูดและอยากเล่าอ่ะ เราเลยรู้สึกว่าหนังโฆษณาไทยเลยมีความกลด่าและบ่น ครับ บางอย่าง เรารู้สึกว่าโฆษณาบางทีโฆษณาเมืองนอก เราใช้ว่านานๆทีอาจจะเห็นความที่อันนี้มึงโกรธว่ะซึ่งเราชอบนะ เวลาเราคอมเมนต์งานน้องๆที่ออฟฟิศไลน์เนี้ยมึงยังไม่โกรธพอ มึงไปเขียนให้โกรธกว่านี้อีก ครับ หนังโฆษณาของเรา มันจะมีเรื่องหน้าโมโหของเราอยู่ในนั้นเสมอนะครับ เรื่องเช่นแบบครีมกันแดด กูก็มาเล่าว่าทำไมมึงต้องให้เด็กนักเรียนแม่งยืนต่อแถวตอนเช้าด้วยวะไอ้ที่แดดร้อนจะตายหางานโฆษณาไทยมันไม่ได้รับใช้ลูกค้าขนาดนั้น ซึ่งก็ต้องยกความดีความชอบให้ลูกค้าไทยที่ถูกที่ตลาดมันเป็นอย่างนั้นนะ ครับ เขาก็รู้ว่าบางทีแม่งตัวเขาเองไม่ใช่คนคอนโทรลเกมอ่ะ มันเลยทำให้บางทีหนังโฆษณาไทยมันแตกต่างจากที่อื่นอะ ครับ แคสติ้งก็ไม่เหมือนละ ครับ ร้อนด้วย แต่มึงเสือกพูดเรื่องนี้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย มันมีความแบบอีหยังว้าของเขามั้ง ครับ มันมีเอกลักษณ์ของเขาของเราอะครับ สำนักพิมพ์ไหนเอเจนซี่ไหนนะครับอยากจะอ่านเล่มนี้นะครับคิดว่าน่าจะเหมาะกับคนในประเทศคุณนะครับก็ติดต่อได้ที่แซลมอนนะครับก็ติดต่อได้เลยนะครับก็มีทางฝ่ายลิขสิทธิ์คอยดูแลต่างๆวันนี้นะครับขอบคุณพี่วิชัยมากๆนะครับที่มาแชร์มาเล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ Inside Job นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ด้วยนะครับที่สนับสนุนรายการเล่มนี้ที่โลกรีดนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปงานหนังสือในประเทศไหนแล้วก็ไปคุยกับแขกรับเชิญจากหนังสือเล่มไหนรอติดตามกันให้ดีครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ